สวัสดีนะครับเพื่อนรักนักดนตรีนะครับ FC ทั่วโลกท่านที่มีเสียงเพลงในหัวใจทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับภายใต้คอนเทนต์เสพดนตรีนะครับก็บรรเลงกีตาร์ซึ่งก็เป็นคลิปที่สร้างขึ้นเองนะครับก็เรียกว่าคลิปออริจินอลเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับสู้ๆนะมีสุขภาพกายใจแข็งแรงสู้การสู้งานต่อไปขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ